ผมไปเลยงั้นจะซิ่งนะครับไปเลยโอ๊ยเจ็บนะครับนี่วัดเลยต้องให้เก่งล่ะนี่ตุ๊กตาไปหาอะไรเนี่ยว้ายถึงแล้วไอ้หนูทุกคนลงได้แล้วขาผมครับไปนี่เหรอโรงเรียนเราเข้าไปดีกว่าโรงเรียนซอมบี้เฮ้ยวันนี้เราอยากเล่นอะไรกันดีนะแต่ฉันก็หิวข้าวเหมือนกันนะหนูผมขอสั่งของครับอันนี้ของที่นายใส่ใช่ไหมครับออกแล้วทุกคนรีบไปแล้วทุกคนงั้นฉันนอนแหละเฮ้ยโอ๊ยเอ็กเจ้าฉันฮะนี่พาลงนี่แน่โอ้ยไอ้หนูขอโทษที่มาสายครับนี่แน่โอ๊ยอะไรกันแน่เนี่ยโอ๊ยมันไม่ทำอะไรฉันหรอกอุ้ยนี่นายอย่าให้ฉันมาหัวนี่คือการเริ่มต่อสู้กันเลยทุกคนอย่านี่แน่เหยียบหัวนี่แน่ด้านหลังจ้าอย่าจะบุกหัวนะยังไม่ตายจ้าผมไม่อยากสู้ครับยังไงก็ต้องสู้นี่หัวคนมองกล้องไปแล้วก็จะบุกมาผมจะฆ่าคุณตรงนี้แหละมานี่เลยนี่นะจะกินหัวนะนี่เอาไปนี่ฉันหลบเก่งไม่ได้ดูนะเนี่ยฉันอยู่บนนี้ฉันขอลองดูบ้างนะเจ็บไหมดาบไม่เอาได้ไหมครับโอ้ยเอามาหั่นเป็นชิ้นปลาเลยแต่นี่ชิ้นแมงมุมตอนนี้ระวังมานี่มาจับกับดักจุ๊นี่กินได้กินไม่กระทั่งตัวคุณเลยนะครับอร่อยเดี๋ยวผมมาจบกันเลยไหมโอ้ยมาตัดสินกันย่าโอ้ยมาสิงั้นผมขอลองจกไข่โอ้ยนี่นะแทงแรงหัวตายผมอยู่นี่จ้าดูกันนี่เลยงั้นเรามาลงเงินกัน Power Ranger ฮะเดี๋ยวบ้านกระตุ้นไปหน่อยเลยนี่นะนี่เอาอะไรโอ้ยอย่าแล้วโอ้ยไม่กลัวโอ้ยเจ็บสิของหัวนะนี่นะครับรู้กันบ้างมันไม่ใช่หัวคนแต่ก็พอใช้ได้พลังงานกูต้องไปยังแม่กูต้องนี่แหละเดี๋ยวบ้าพลังมันหน่อยฉันจะต้องร้องนี่เอาไปเลยจบทำไมไม่จบได้เวลาไหนดูหน่อยทีหน้ามาหูโอ้ฉันดีมากเลยดีมากเลยเป็นเด็กแมงคุ้งโอ้ยคนหัวหัวขาคนจะได้นี่เก่งทุกคนเราไม่รู้ก็ได้ไหนเก่งพวกเราโอ้โหดูสิสเลนเดอร์แมนกับซอมบี้จิ๋วได้คะแนนตั้งโหดเนี่ยนี่คือโรงเรียนซอมบี้คุงโอ้ยมานักเรียนวันนี้จะสอนนี่วิธีการเล่นสเก็ตบอร์ดนะนักเรียนโอ้ยนี่แหละตบหัวเลยงั้นเราก็ต้องเล่นสินะได้ครับครูงั้นทุกคนมาดูกันนะนี่สนาม
งั้นทุกคนย่อส่วนได้ครับผมเป็นโดเรมอนนะงั้นก็เริ่มจากใครต่อผมเองครับคุณครูรามครูเอาแล้วนะนี่ทำได้ไหมอะทำไมถึงมันพังอะครับครูนี่สงสัยน่าจะเป็นอย่างนี้ทุกคนมั้งโอ้ยนี่สินี่นะใช้ขายได้ไหมไม่รู้นี่ไม่เป็นลูกค้าเด็กก็เดินไปได้หรอไม่ได้นะแล้วกันต่อไปสไปเดอร์แมนคุ้มนะครับครับคุ้มหรือเปล่าฉันไม่แน่ใจโอ้คิปเปอร์คุ้มนี่เองคิปเปอร์อยากรอก่อนใช่ไหมครับโอ้ยใช่ไม่ได้นะคิปเปอร์ไม่อยากให้สไปเดอร์แมนเอาก่อนนี่โอ้ยผมเล่นไม่เป็นน่ะงั้นขอทุกคนมาดูเกรดเฉลี่ยกันคนได้เกรดอะไรกันบ้าง3ดีอ่านไม่ได้ยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วทำคลิปต่อเนื่องเอาแล้วนักเรียนนี่ครับวิธีการกระโดดน้ำใครอยากเล่นบ้างผมโอ้ยผมไม่อยากทำไมเหรอไม่รู้ผมกลัวน้ำไม่เป็นไรมันก็ต้องเล่นอยู่ดีนี่จะเสกแล้วนี่ทุกคนเข้ามาขยายยอดสูงไปด้วยเลยมั้งรามพูดอย่างนี้เหรองั้นกระโดดไปเลยใช่ไหมพูดยากปุ๊บรอขึ้นใหม่ไปเนี่ยงั้นผมก่อนเลยนะครับเฮ้ยยายงั้นผมเอานะครับงั้นสมนี่คุณกระโดดเลยครับผมเอานะนักโอลิมปีกที่กระตันนั้นจะกระโดดท่าไหนท่าว่ายน้ำควรแล้วนะตีดมาเลยงั้นผมขอระเบิดได้ไหมครับครูไม่ได้งั้นผมก็ผมกลัวแล้วผมไม่ระเบิดงั้นก็กลับไปนี่คือเกียร์เฉลี่ยของทุกคนไหนครับครูไหนครูแล้วเกียร์เฉลี่ยของผมล่ะนักโรงเรียนซอมบี้แห่งหนึ่งว้าวไปเล่นอะไรก็ได้เด็กนักเรียนไม่ต้องแล้วนี่ครูมีอะไรให้เล่นนี่เคยเล่นแฮปปี้เบิร์ดไหมหนุกมากนะครูก็ยังเล่นอยู่ครูเคยเล่นนะครูไม่ได้เคยเล่นครูเคยเล่นแต่ครูเดี๋ยวนี้ไม่หลงแต่ครูลบแล้วมาอะไรกันเนี่ยโอ้ยน้องใส่ครูจะบ้าแล้วมาย่อสมเป็นอะไรบ้างเลยจะกระโดดเลยนะครับนี่เลยให้จ้ะเจ็บหัวจังงั้นผมขอลองทำบ้างนะครับครูสะดุดคิดว่าครูทำไงผมระเบิดได้ไหมถ้าระเบิดผมไปไกลแน่นอนที่ไม่ผมขึ้นแต่ก็ดีขึ้นระดับนึงนะงั้นผมด้วยทำไม่ได้เลยนะงั้นผมขอวาร์ปนะคะผมจะวาร์ปหน่อยมาอันนี้ยังง่ายๆสำหรับผมครับผมตัวเล็กดูสิครับดูผมตัวเล็กนี่ง่ายๆจิ๊บจ้อยเสร็จสมบูรณ์นะครับทุกคนเลิกเรียนได้แล้วจะบ้าเหรอยังไม่เลิกเรียนนี่มาดูเกรดเฉลี่ยก็ไม่ให้ดูอีกใช่เหรอมันต้องให้ดูแล้ว5ประตูเปิดแล้วจ้าไปเชิญด้านหลังเลยครับผมอันจะซิ่งกันนะจ๊ะไม่เชื่อเว้ยหัวนะครับไปแล้วนะนี่ใช้ประตูโดเรมอนมาแล้วก็แล้วทุกคนว่าจะไม่ใช่แล้วโรงเรียนแล้วจ้าโรงเรียนแล้วจ้าโอ้ยเหนียวพวกเรางั้นก็เข้าไปเลยเปิดเลยคิปเปอร์คุณครับผมโรงเรียนซอมบี้คุณเอานะนักเรียนนี่รู้จักไอ้นี่กันหรือเปล่าเฮ้ยไอ้หนูนี่เอาไปอย่าทำให้ไอ้นั่นตื่นนะมันทำยังไงก็ได้ให้
ให้มันรู้สึกอันเนี้ยอย่าให้มันแบบเอาไงก็ได้ให้มันกลัวเราอ่ะยังไงก็ได้ให้มันกลัวเราอ่ะงั้นฉันจะทำให้มันกลัวเองครับทำให้มันกลัวนะโอ้ยงั้นก็ฮิกลัวผมไหมไม่ฉันกลัวแล้วเอาไหมกาแฟหมดแล้วไปเติมใหม่ก็ดีกว่า ใครเทกัน